Genetics. What can it mean? The ability to perfect the physical and mental characteristics of every unborn child. เวลาดูหนังวิทยาศาสตร์ครับคุณหมอเราจะเห็นการดีไซน์เด็กเนาะอยากได้แบบตัวส่วนสูงเท่านี้อะไรอย่างนี้ในวงการการแพทย์จริงๆแล้วเนี่ยเขาคุยกันเรื่องอะไรอยู่ครับก็เรื่องของ ethical อันไหนที่มันผิดจริยธรรมก็ทำไม่ได้แสดงว่าในเชิงเทคโนโลยีจริงทำได้แล้วทำได้เราก็เปลี่ยนเป็นคลินิกเพื่อการมีบุตรก็ดีไซน์ให้เด็กแข็งแรงถ้าเราสามารถคัดยีนที่ผิดปกติออกไปเนี่ยลูกที่เกิดมาเนี่ยก็จะแข็งแรงขึ้นประชากรที่ Aging Society เราเพิ่งผ่าน legalized marriage สำหรับ LGBT เป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลกนะครับที่เป็น LGBT legalized แล้วเรามีจุดขายอยู่แล้วเรื่อง medical tourism ผมคิดว่าอันนี้เป็นอันหนึ่งน่าสนใจนะที่จะทำให้ธุรกิจมันบูมSecret Sauce สวัสดีครับผมเคนนักครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce What's your secret สนับสนุนโดย Safe Fertility Clinic ปี 2025 ครับตัวเลขเด็กเกิดใหม่ในประเทศไทยต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์ประมาณ 400,000 คนเท่านั้นครับแต่สงสัยไหมครับว่าทำไมธุรกิจคลินิกเด็กหลอดแก้วหรือว่าคลินิกเพื่อช่วยการมีบุตรยังคงเติบโตขึ้นเรื่อยๆแทนที่จะหดตัวลงแม้ว่าคนจะมีความคิดว่าไม่อยากจะมีลูกเพิ่มมากขึ้นตัวเลขเด็กเกิดใหม่ที่ลดลงทุกปีมุมหนึ่งก็คือปัญหาโครงสร้างประชากรนะครับที่ไทยต้องปรับตัวแต่ในอีกมุมหนึ่งครับเชื่อไหมครับว่ามันกำลังบอกถึงโอกาสใหม่ของกลุ่มธุรกิจนี้นั่นก็คือจากการแข่งขันกันที่ปริมาณครับมาสู่การสร้างคุณภาพของชีวิตใหม่ที่จะเกิดขึ้นเทคโนโลยีที่เคยถูกใช้แค่เพื่อสร้างชีวิตหนึ่งให้เกิดมาวันนี้กำลังพัฒนาไปอีกขั้นครับเพื่อให้ชีวิตนั้นแข็งแรงสุขภาพดีแล้วก็ปลอดจากโรคทางพันธุกรรมครับวันนี้ผมเลยอยากจะชวนคุยถึงธุรกิจที่บูมที่สุดธุรกิจหนึ่งในประเทศไทยในวันนี้กับคุณหมอนายแพทย์วิวัฒน์กว้างคณานุรักษ์ผู้ก่อตั้งแล้วก็ CEO ของ Safe Fertility Clinic ถึงการเปลี่ยนผ่านจากคลินิกเพื่อมีบุตรยากสู่คลินิกเพื่อการมีบุตรก็เลยอยากเริ่มต้นอย่างนี้ครับคุณหมอเราเห็นข่าวตลอดเนาะว่า birth rate หรือว่าอัตราการเกิดขึ้นของคนไทยลดลงเรื่อยๆผมไม่แน่ใจว่าในมุมมองของคนที่ทำคลินิกนี้มานานนับ20 ปีนะครับการที่พฤติกรรมคนมีลูกน้อยลงเนี่ยมันส่งผลต่อธุรกิจของคุณหมอยังไงพฤติกรรมเหล่านี้คุณหมอมองว่ายังไงครับเราเองก็มองมาตลอดนะครับก็ต้องเรียนว่าปัจจุบันคลินิกมีบุตรยากเนี่ยจริงๆจะเห็นว่าหลายๆคลินิกเนี่ยรวมทั้งเซฟเองเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นคลินิกเพื่อการมีบุตรนะครับหมายความว่าไม่จำเป็นจะต้องมีลูกยากต้องการมีลูกแข็งแรงนะครับก็เข้ามาปรึกษาได้เพราะว่านี่เป็นเทรนด์ของทั่วโลกนะครับท่านถามว่าอัตราการเจริญพันธุ์หรือการมีลูกที่ลดลงเนี่ยจะมีผลกระทบต่อธุรกิจไหมผมต้องเรียนว่าก็มีบ้างแต่ว่ามันจะถูกชดเชยด้วยคนไข้ที่ต้องการมีลูกที่แข็งแรงทุกคนที่มีลูกกันนะครับอยากมีลูกที่สมบูรณ์ที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นการที่เรามีลูกคุณภาพมีประชากรที่มีคุณภาพเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะพัฒนาทั้งในส่วนของครอบครัวแล้วก็ในส่วนของประเทศชาติครับในโลกของการแพทย์ด้านการมีบุตรครับเทคโนโลยีถือได้ว่าเป็นหัวใจของความสำเร็จนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เทคโนโลยีก้าวไปข้างหน้ามันก็หมายความว่าโอกาสของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นก้าวตามไปด้วยการเกิดขึ้นของเด็ก1 คนครับเริ่มจากการรวมตัวกันของโครโมโซมจากพ่อและแม่นะครับทวนกันนิดนึงครับรวมกันทั้งหมด46แท่งหรือว่า23คู่ที่เรามักจะเห็นในภาพเป็นเหมือนกับปลาท่องโกเลยครับต่อกันเป็นคู่แล้วก็บนโครโมโซมเหล่านั้นก็คือยีนครับทำหน้าที่เป็นบลูพรินท์หรือว่าพิมพ์เขียวของชีวิตกำหนดทุกอย่างครับทั้งลักษณะทางกายภาพแล้วก็การทำงานของอวัยวะและร่างกายทั้งหมดจากวันแรกที่การทำเด็กหลอดแก้วมีอัตราความสำเร็จเพียง 10% วันนี้วิวัฒนาการของเทคโนโลยีเข้ามาครับช่วยเพิ่มความแม่นยำในการตรวจโครโมโซมทำให้แพทย์สามารถคัดเลือกตัวอ่อนที่สมบูรณ์ที่สุดไป
เป็นการเพิ่มโอกาสในการฝังตัว แล้วก็ลดความเสี่ยงของโรคพันธุกรรมตั้งแต่กำเนิดด้วยครับเพราะว่าแค่โครโมโซมขาดหรือว่าเกินเพียง1แท่งก็อาจนำไปสู่โรคร้ายแรงได้เช่นดาวน์ซินโดรมก็คือโครโมโซมคู่ที่21เกินนั่นเองหรือว่าเอ็ดเวิร์ดซินโดรมโครโมโซมคู่ที่18เกินหรือว่าบางคนอาจจะเคยได้ยินเทอร์เนอร์ซินโดรมเป็นโครโมโซมเพศที่ผิดปกตินั่นเองนะครับแต่ความท้าทายก็คือยังมีโรคบางอย่างที่มันซ่อนลึกมากกว่านั้นครับนั่นก็คือโรคพันธุกรรมที่เกิดขึ้นจากยีนเพียงตัวเดียวอย่างเช่นทาลัสซีเมียหรือว่าซิสติกไฟโบรซิสซึ่งมักเกิดในพ่อแม่ที่เขาเป็นพาหะนะครับนี่แหละครับพูดตรงๆก็คือมันเป็นฝันร้ายของคุณพ่อคุณแม่ที่อยากให้ลูกเกิดขึ้นมาแต่ก็อยากให้ลูกสมบูรณ์ที่สุดแต่บางครั้งอาจจะเจอโรคที่ซ่อนอยู่ในยีนที่ไม่มีใครมองเห็นและวันนี้เทคโนโลยีก็ก้าวสู่ยุคใหม่เราสามารถตรวจได้ลึกถึงระดับยีนจุดเปลี่ยนนี้เองครับคือก้าวสำคัญของวงการแพทย์ที่กำลังพาเราจากการสร้างชีวิตไปสู่การออกแบบชีวิตอย่างแท้จริงครับ เริ่มต้นในสมัยก่อนเลยเนี่ยตั้งแต่ปีก่อนปี 1978 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเวลาที่คนไข้มีลูกยากแล้วไปปรึกษาหมอเนี่ยโอกาสที่จะได้ลูกเนี่ยอยู่ประมาณ 10% โอ้ นะครับ น้อยมากเพราะฉะนั้นไป100 คนเนี่ยมีอาจจะ10 คนได้ลูก กลับมาผิดหวัง10 กลับมา เยอะนะ 90% พอ 1978 เนี่ยโรเบิร์ต เอ็ดเวิร์ดเนี่ยเขาเริ่มทำเด็กหลอดแก้วเป็นคนแรกของโลกเนี่ยสำเร็จนั้นอัตราที่คนไข้100 คนเนี่ยไปหาหมอเนี่ย30 คนจะได้ลูกก็ดีขึ้นนะครับตัวเลขคร่าวๆนะครับในประเทศไทยเองเนี่ยการเลี้ยงตัวอ่อนที่เรียกว่าระยะบราโตซิสเนี่ยก็เริ่มต้นประมาณหลังปี 2000 นะครับมันอัตราเมื่อกี้ที่ผมพูดว่า10 30ตอนนี้เป็น50ละนะฮะ50แน่นอนก็ยังรู้สึกว่าโหครึ่งหนึ่งเฟลนะครับประมาณปี 2010 ก็เริ่มมีเทคโนโลยีของการตรวจโครโมโซมของตัวอ่อนพร้อมกับเทคโนโลยีการแช่แข็งตัวอ่อนที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พบว่าถ้าเราเอาตัวอ่อนเนี่ยไปแช่แข็งก่อนเพื่อให้มดลูกเนี่ยมันพร้อมโอกาสการตั้งครรภ์เนี่ยมันจะสูงขึ้นแล้วถ้าเราตรวจโครโมโซมด้วยเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มด้วยเพราะฉะนั้น10 30 50ตอนนี้เป็น70ว้าวครับก็ดีขึ้นมาอีกนะครับหลังจากนั้นปี 2014 นะครับ 2014 ก็จะมีเทคโนโลยีการตรวจโครโมโซมที่เรียกว่าพัฒนาขึ้นมาละเอียดขึ้นแม่นยำขึ้นนะครับก็จะเพิ่มจาก70เนี่ยเป็น80นะครับทีนี้จาก80แน่นอนเราก็ต้องพยายามทุกวันนี้ถามว่ามีโอกาสที่จะเป็น90ไหมผมเรียนว่ามีแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะครับโดยเฉพาะต้องดูเป็นเคสถ้าผู้หญิงคนนั้นอายุไม่เยอะเกินไปนะครับโดยส่วนใหญ่ผมก็จะตัดไว้ที่42นะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาซับซ้อนเกินไปเนี่ยผมว่า90เป็นไปได้ครับฟังอย่างนี้แสดงว่าเทคโนโลยีมันดีมากขึ้นเรื่อยๆใช่ครับทีนี้กลับมาถึงยุคปัจจุบันครับผมเชื่อว่ามันมีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นเล่าเทคโนโลยีปัจจุบันให้ฟังนิดนึงครับว่ามันมีอะไรแล้วมันต่างจากยุคในอดีตยังไงบ้างครับปัจจุบันเนี่ยเราจะมาโฟกัสเรื่องของยีนนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะดูเรื่องของโครโมโซมใช่ไหมครับตอนนี้โครโมโซมก็เหมือนกับปลาต้องโกนะครับเป็นคู่นะครับยีนก็คือหน่วยที่อยู่ตรงปลาต้องโกนะครับเพราะนั้นเราจะดูลึกเข้าไปว่าการเรียงตัวของยีนเนี่ยของ DNA เนี่ยมันมีความผิดปกติไหมนะครับเพราะฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยอย่างเช่นเด็กดาวเนี่ยเราก็ดูแค่จำนวนของโครโมโซมว่าเกินหรือขาดนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราดูตำแหน่งของยีนละเอียดขึ้นนะครับละเอียดขึ้นตัวยีนเนี่ยเป็นตัวให้ก่อโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคทาลัสซีเมียโรคเลือดที่เราได้ยินคุ้นชินกันในประเทศไทยมันจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับเรื่องของหูดับเนี่ยพวกนี้เป็นเรื่องของยีนมันถ้าเราสามารถคัดยีนที่ผิดปกติออกไปเนี่ยลูกที่เกิดมาเนี่ยก็จะแข็งแรงขึ้นแน่นอนครับอย่างที่ผมเรียนว่าทุกคนก็อยากได้ลูกแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยก็ถ้าเป็นไปได้ก็เขาก็อยากจะตรวจดูก่อนว่าทางคุณพ่อทางคุณแม่เนี่ยมียีนผิดปกติไหมมีโอกาสที่จะมาทำให้ลูกเกิดโรคไหมถ้ามีก็คัดออกครับแสดงว่ามันลงรายละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้นครับแต่ว่าเรทของเปอร์เซ็นต์ในการที่จะมีบุตรเนี่ยมันยังใกล้ๆเดิมถูกไหมแต่ว่ามันเป็นเชิงคุณภาพเราดีไซน์ได้มากขึ้นอัตราความสำเร็จสูงขึ้นครับสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันถ้าเกิดเราไปถึงยีนตรงนี้ด้วยใช่ครับซึ่งอันนี้ใช้แล้วเป็นเรื่องปกติที่คลินิกของเซฟก็ใช้แล้วครับจุดเปลี่ยนจากการมองเห็นโครโมโซมมาสู่การมองเห็นยีนคือก้าวสำคัญนะครับ
ที่ทำให้ภาพของคำว่า design baby หรือว่าการออกแบบมนุษย์ออกแบบทารกเนี่ยมันชัดขึ้น ลองจินตนาการดูนะครับเหมือนหนังไซไฟเลยครับถ้าเราสามารถออกแบบลูกของเราได้ตั้งแต่ยังไม่เกิด อยากให้สุขภาพดีไม่เป็นโรคทางพันธุกรรม เรื่องแบบนี้ไม่ได้อยู่แค่ในหนังไซไฟต่อไปครับแต่เทคโนโลยีวันนี้ทำได้จริงแล้วนะครับเมื่อเราสามารถอ่านรหัสพันธุกรรมของตัวอ่อนเราจึงสามารถเลือกได้ว่าตัวไหนมีโอกาสเติบโตเป็นเด็กที่แข็งแรงเพื่อหลีกเลี่ยงยีนที่อาจจะก่อโรคในอนาคตนั่นเองในมุมมองของแพทย์ครับการดีไซน์เบบี้หรือการออกแบบมนุษย์เนี่ยจริงๆมันคืออะไรเทคโนโลยีเนี่ยทำอะไรได้จริงแล้วบ้างและอะไรครับคือสิ่งที่ไม่ควรทำในแง่ของจริยธรรมเราไปฟังจากคุณหมอวิวัฒน์กันต่อครับเวลาดูหนังวิทยาศาสตร์นะคุณหมอเราจะเห็นการดีไซน์เด็กเนาะอยากได้แบบตัวส่วนสูงเท่านี้อะไรอย่างนี้ในวงการการแพทย์จริงๆแล้วเนี่ยเขาคุยกันเรื่องอะไรอยู่ครับดีไซน์เนี่ยต้องเรียนว่ามันเหมือนเราทำได้บางอย่างกับบางอย่างทำไม่ได้นะครับก็เรื่องของ ethical หรือจริยธรรมเนี่ยอันไหนที่มันผิดจริยธรรมก็ทำไม่ได้ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีไปได้นะครับยกตัวอย่างนี้ครับเราจะบอกว่าเอาตาสีฟ้าเหมือนพ่อสมมุตินะฮะแล้วก็จะเอาผมดำเหมือนแม่อย่างเงี้ยครับจมูกโด่งหรือว่ากรามเล็กอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆทำได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ทำนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของจริยธรรมแสดงว่าในเชิงเทคโนโลยีจริงทำได้แล้วทำได้เพราะเขารู้เลยว่าตอนนี้ human genome เป็นยังไงแล้วก็เราจะเอายีนยังไงนะครับแต่ว่าทำไม่ได้เรื่องของ ethics เพราะผมว่าคนผมก็ได้ยินเรื่องนี้เรื่องความเหลื่อมล้ำด้วยเนาะคนรวยก็สามารถออกแบบอะไรได้อีกซึ่งมันอาจจะไม่แฟร์เรื่องของ IQ เรื่องของอะไรต่างๆนะครับแต่จริงๆที่เราทำได้คือไม่ให้เด็กเป็นโรคก็ดีไซน์ให้เด็กแข็งแรงน่าจะเป็นในเรื่องนั้นมากกว่าแสดงว่าส่วนใหญ่พื้นฐานตอนนี้หนึ่งเทคโนโลยีมีความเป็นไปได้แล้วเป็นเรื่อง ethics มากกว่าซึ่งส่วนใหญ่เส้นตอนนี้ก็คือให้เขาแข็งแรงเลยให้เขาแข็งแรงปลอดภัยแต่ถ้าเกิดว่าจะทำให้มันเหนือมนุษย์หรือว่าแตกต่างจากคนอื่นอันนี้ยังไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับมุมในแง่ของ 3-5 ปีข้างหน้าคุณหมอเห็นอะไรบ้างอะเทรนด์มันคืออะไรบ้างครับคือตอนนี้สิ่งที่จำกัดมากๆในเรื่องของอัตราความสำเร็จเนี่ยคือเรื่องของไข่ครับเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยผมเปรียบเทียบว่าเหมือนเครื่องบินครับเวลาเกิดมาเนี่ยเหมือนเครื่องบินเนี่ยจอดอยู่ที่ตรงเกตเพราะผู้หญิงเกิดมาไม่มีเมนถูกไหมฮะมันมีเมนตอนอายุสัก12นะครับก็คือตอน12เนี่ยเครื่องบินนั้นนะเริ่มจะถอยออกจากหลุมจอดนะครับก็เริ่มมีเมนแล้วก็ต้องค่อยๆแท็กซี่นะครับแล้วก็ไต่ขึ้นไปแล้วไปอยู่ที่ประมาณ 30,000 ฟุตระดับเหนือระดับน้ำทะเลเนี่ยก็ประมาณสัก18โอ้แบบที่เห็นภาพเลยครับแล้วก็บินไปเรื่อยๆชั่วโมงบินเนี่ยนี่ก็บินไปเรื่อยซึ่งเป็นช่วงที่ดีที่สุดครับไปจนถึง42แถวนี้นะครับจริงๆ40ก็เริ่มละกัปตันก็จะเริ่มประกาศแล้วว่าเราจะหยุดเสิร์ฟแล้วให้พับโต๊ะหน้าที่นั่งให้ปรับเก้าอี้นะครับเก็บข้าวของให้เรียบร้อยพอ45ก็แตะรันเวย์แล้วอันนี้คือธรรมชาติพอประมาณ50-52ก็คือไปจอดอยู่ที่เกตแล้วผู้หญิงก็มีชีวิตแข็งแรงสมบูรณ์นะครับเพียงแต่ว่าการมีลูกเนี่ยไม่ได้ละเพราะฉะนั้นธุรกิจก็จะมาโฟกัสเรื่องไข่จะทำยังไงให้ไข่เนี่ยมันอยู่ได้ยาวขึ้นนะครับซึ่งยิงปัจจุบันยังทำไม่ได้แต่เรื่องของแช่แข็งอีกอันหนึ่งก็คือตอนนี้ที่เริ่มวิจัยกันในหมูอันนี้ผมว่าน่าสนใจเพราะดูแล้วอันนี้ตอบโจทย์แล้วก็ถูกต้องตามเอทิกผู้หญิงเนี่ยเวลาเราบางทีผสมเป็นตัวอ่อนเสร็จแล้วเนี่ยตัวอ่อนที่แข็งแรงที่โครโมโซมปกติยีนปกติมีแค่ตัวเดียวเราให้นึกถึงว่าเราเหมือนเรามีต้นไม้นะครับเราก็ให้มันแตกหน่อนะครับผมพูดภาษาง่ายคือแตกหน่อหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า budding คือแตก1เป็น2ตอนนี้เขาก็พยายามทำก็คือว่าเอาไอ้เซลล์ที่มีแค่1ตัวเนี่ยให้มันแตกเป็น2ตัวครับอันนี้ผมคิดว่ามีประโยชน์มากแล้วก็อยู่ในการวิจัยอยู่ทำไมคุณหมอถึงมองว่าอันนี้เป็นประโยชน์ที่สุดเพราะอย่างที่เรียนว่าผู้หญิงบางคนมีไข่แค่ใบเดียวมีตัวอ่อนแค่ตัวเดียวนะครับบางครั้งการตั้งครรภ์หรือสำเร็จไม่สำเร็จไม่ได้อยู่ที่ตัวอ่อนอย่างเดียวอยู่ที่ตัวมดลูกอยู่ที่ร่างกายของคุณแม่เช่นเครียดเกินไปรอบนั้นเขาเครียดมดลูกไม่ค่อยดีฮอร์โมนไม่ได้ใส่เข้าไปไม่ท้องไปปรับใหม่อย่างน้อยก็มีสำรองไว้มีอีกตัวหนึ่งมาใส่รอบที่2อาจจะท้องเห็นภาพครับแล้วมันก็เป็นของเราเองด้วยเนาะถูกในทุกยุคของเทคโนโลยีครับที่เปลี่ยนผ่านมาทาง Safe
Fertility Clinic เนี่ยจะเลือกลงมือก่อนใครครับในปี 2007 ที่ Safe Fertility ถือกำเนิดขึ้นก่อนที่เขานั้นจะเป็นผู้ที่เริ่มนำเทคโนโลยี EmbryoScope Plus เข้ามาใช้เป็นรายแรกๆในไทยเมื่อปี 2012 เพื่อช่วยแพทย์นั้นเห็นการพัฒนาของตัวอ่อนแบบ real time ได้เลยและในปี 2018 ครับ Safe ก็ก้าวขึ้นไปขั้นด้วยการก่อตั้งห้องแลบของตัวเองในนาม NGG Thailand เพื่อขยายสู่การตรวจพันธุกรรมแล้วก็วิเคราะห์จีโนมนั่นเองครับหลังจากนั้นเขาก็มีการจดทะเบียนเข้าในตลาดหลักทรัพย์เมื่อปี 2023 ปี 2024 ครับทาง Safe ก็ยังคงนำเข้าเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น PGT-Sec-A จากสหรัฐอเมริกาซึ่งมันเป็นการตรวจโครโมโซมที่แม่นยำมากขึ้นและในปี 2025 Safe ก็ได้มีการนำเอาเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Expanded Carrier Screening หรือว่า ECS เข้ามาใช้เพื่อยกระดับการคัดกรองพันธุกรรมเชิงลึกในระดับยีนครับและในวันนี้พวกเขาก็กำลังมุ่งสู่เป้าหมายใหม่ครับก็คือการเพิ่มอัตราความสำเร็จในการตั้งครรภ์เป้าตั้งไว้ก็คือ 90% คำถามก็คือก้าวต่อไปของเขาจะเป็นอย่างไรในยุคที่เทรนด์ความต้องการของคนอยากมีลูกเปลี่ยนไปทั้งในแง่ของการลดลงรวมไปถึงมุมมองของการทำธุรกิจที่เราจะทำให้เห็นโอกาสของประเทศไทยสำหรับอุตสาหกรรม fertility หรือการมีบุตรครับผมเชื่อว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่อยากฟังมากที่สุดใช่ไหมเพื่อทำให้เขาประสบความสำเร็จในตรงนี้ก็เลยอยากมาคุยอีกมุมหนึ่งก็คือของตัวคลินิกเซฟเองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับเพื่อปรับตัวเข้าสู่เทคโนโลยีต่างๆในแต่ละช่วงเนี่ยครับครับเราเองต้องเรียนว่าเรามีพาร์ทเนอร์นะครับที่เป็นบริษัทเกี่ยวกับเรื่องของยีนเนี่ยอยู่ที่อเมริกาเพราะนั้นเนี่ยถ้าเขาเปลี่ยนเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนนะครับก็ปัจจุบันเราเองก็ต้องเรียกว่าโชคดีนะครับก็อาจจะเป็น Exclusive เจ้าเดียวนะครับที่เป็นพาร์ทเนอร์กับเขาครับอย่างที่เรียนว่าเขาพัฒนาที่จะไปทำเทคโนโลยีเนี่ยให้ดีขึ้นพร้อมราคาที่ถูกลงครับแสดงว่าอันนี้ก็คือเราก็ได้การถ่ายทอดเทคโนโลยีมาที่ของตัวคลินิกเซฟเองด้วยผมกลับมาถามอีกอันหนึ่งที่เป็นคำถามที่คนทั่วไปคงสงสัยแล้วผมว่ามันจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจด้วยเนาะมันเหมือนกับเราเข้ามาใช้บริการเนี่ยเราก็อยากมี success rate ที่ดีนะครับอย่างตรงตัวคลินิก success rate เป็นยังไงแล้วอะไรคือเคล็ดลับครับที่ทำให้ success rate ของเราเนี่ยยังอยู่ในระดับที่สูงมากได้ครับครับของเราเองต้องเรียนว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เรียนว่าถ้าคนไข้เข้ามา100คนเนี่ยผมว่า 80-90% จะได้ลูกกลับไปนะครับขอตั้งเงื่อนไขนิดนึงว่าคุณแม่เนี่ยอายุไม่เกิน42ครับถ้าเกิน42ก็อาจจะลดลงมาหน่อยนะครับแน่นอนที่คุณเคนถามเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีผมคิดว่ามันเหมือนกับทีมฟุตบอลหรือทีมกีฬาอะไรต่างๆไม่ใช่แต่ว่าวันนี้เนี่ยคุณอยู่แถวบนของตารางแต่คุณจะเมนเทนมันเนี่ยได้อย่างไรนะครับนั่นผมเรียนว่าตรงเนี้ยมันอยู่ที่ทีมจริงๆเราต้องสร้างทีมขึ้นมานะครับไม่ว่าตั้งแต่เวลาคุณเคนเข้าไปใช้บริการอะไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าถ้าเรารู้สึกสบายใจรู้สึกว่ามั่นใจเนี่ยมันก็จะช่วยให้เพิ่มความสำเร็จแต่ถ้าถามในมุมมองจากคนนอกเพราะว่าก็มีตัวเลือกเนาะในสนามนี้ถ้ามองจากมุมมองคุณหมอคิดว่าเซฟต่างจากคนอื่นยังไงครับครับอันที่หนึ่งเนี่ยเรามีประสบการณ์มายาวนานนะครับเพราะนั้นในแต่ละขั้นตอนเนี่ยเรามีความชำนาญนะครับอย่างยกตัวอย่างเวลาเราดูตัวอ่อนนะครับเราจะแบ่งเลยนะครับว่าเอาคนนี้ชำนาญเป็นพิเศษในการสมมตินะฮะยิงอสุจิเข้าไปคนนี้จะชำนาญเป็นพิเศษในการแช่แข็งมันไม่เหมือนกันคนนี้เลือกอสุจิได้ดีว่าตัวไหนดูแล้วดีแข็งแรงคนนี้ตัดเซลล์ตัวอ่อนเพื่อไปวิเคราะห์แล้วเรามีทีมวิเคราะห์ครับถ้าผมเรียนอย่างนี้มันเหมือนช่างรถยนต์นะครับมีตั้งแต่ช่างเครื่องช่างระบบไฟระบบแอร์ระบบช่วงล่างนั้นมันไม่ใช่เอาคนเดียวเนี่ยทำทุกเรื่องนะครับแต่แน่นอนบางทีก็สลับกันได้แต่ว่า expertise เนี่ยแต่ละคนจะมีความแตกต่างกันโอ้ชัดเจนเห็นภาพเลยครับซึ่งนี้มันช่วยเพิ่มอัตราความสำเร็จเพิ่มขึ้นได้และมัน consistency เรื่องความสม่ำเสมอนี่แหละสำคัญถูกไหมครับทีนี้กลับมาคุยเรื่องธุรกิจบ้างเพราะว่าธุรกิจของคุณหมอเนี่ยวัดกันตามตรงเนี่ยซึ่งอยู่ในตลาดด้วยเนี่ยมันทำกำไรกันยังไงมัน
วัดกันยังไงว่าบริษัทไหนเนี่ยมันไปได้ไกลกว่าอะไรเงี้ยคุณหมอจะช่วยแชร์ แน่นอนครับมันก็อย่างที่คุณเคนพูดก็คือเรื่องของอัตราความสำเร็จนะครับซึ่งเราจะต้องเบนเทนให้มันอยู่สูงนะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเรื่องของการ utilize นะครับresources ของเราต่างๆที่มี ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตลาดไม่ว่าจะเรื่องของ HR ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะ utilize ให้มันได้มากที่สุดนะครับรวมทั้งเราต้องทำ scale ให้ได้นะครับพอเราสามารถทำ scale ให้ถึงเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ economy of scale เข้ามา ครับการแข่งขันที่สูงขึ้นในวันนี้มองยังไงบ้างคุณหมอ คือเวลาที่ผมทำงานผมจะมองเรียกว่าเปรียบเทียบเสมอการที่เราสามารถมีการเปรียบเทียบเนี่ยทำให้เราเข้าใจนะครับว่าอีก5 ปี10 ปีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นผมก็ดูประเทศที่เขาผ่านตรงนี้มาก่อนผมก็มองว่าก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ทำของเราให้ดีที่สุด ครับ ต่อไปเราก็อาจจะมีเรื่องของการ M&A รวมทั้งเราอาจจะ diversify เพราะว่าอย่างที่เรียนแล้วว่าเราอาจจะเข้าไปสู่ในเรื่องของการตรวจโครโมโซมตรวจยีนเพราะฉะนั้นเราก็ diversify ในส่วนของ business ตรงนี้ให้มากขึ้นเป้าหมายหลังจากนี้ครับมองอนาคตอยากจะลงทุนตรงไหนเพิ่มเป็นพิเศษครับตอนนี้สิ่งที่เรามองมากกว่าก็คือการที่ไปเป็นพาร์ทเนอร์นะครับก็คือตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่อยู่ตามจังหวัดใหญ่ๆนะครับที่ยังไม่สามารถที่จะทำเด็กหลอดแก้วได้ หรือไม่อยากลงทุนหรือในส่วนของภาครัฐนะครับที่มีโครงการที่เรียกว่า PPP นะครับเราก็อยากจะไปเป็นพาร์ทเนอร์เพราะว่าผมคิดว่ามันสามารถที่จะไปได้เร็วกว่าเวลาเราไปทำกับโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือรัฐเนี่ยเขามีคนไข้อยู่แล้วนะครับทุกโรงพยาบาลเนี่ยจะมีแผนกสูติหรือแผนกคลอดนะครับในกลุ่มนี้ก็จะเป็นคนไข้ที่เรียกว่าต้องการมีลูกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในโรงพยาบาลเกือบทั้งหมดจะมีแผนกมีลูกยากอยู่แล้วแต่ยังไม่สามารถที่จะทำเด็กหลอดแก้วได้นะครับเราก็ไปเติมเต็มให้เขาเพราะเขาอาจจะเก่งทำได้แค่ฉีดเชื้อนะครับเราก็ไปเติมเต็มให้เขาเพราะฉะนั้นเรียกว่ามันมีคนไข้อยู่แล้วมีฐานอยู่แล้วทุกอย่างพร้อมตึกอะไรคนไข้ถูกต้องไม่ต้องไปสร้างละphysical เรื่องตึกอะไรต่างๆมีหมดละหมอก็มีนะครับเพราะนั้นมันก็จะง่ายเราเหมือนเราเป็นอัปเกรดใช่ไหมฮะทำสเปเชียลอะไรพิเศษขึ้นมายกระดับขึ้นมาก็วินใช่ครับถูกไหมฮะคุณหมอมองว่ามันยังมีโอกาสอีกในประเทศไทยมากน้อยยังมีครับเพราะว่าในต่างประเทศเราก็เห็นตัวอย่างมาแล้วภาพมันเป็นยังไงครับโอกาสมันจะหมายถึงว่าคนจะมาใช้บริการเพิ่มขึ้นเป็นเรื่องปกติหรือว่าเราต้องรับจากต่างประเทศหรือคุณหมอมองเทรนด์ 3-5 ปีข้างหน้าในเรื่องโอกาสใหม่ๆยังไงครับจริงๆต้องเรียนว่าเรามองอย่างที่คุณเคนพูดคือทั้งในและต่างประเทศนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าคนที่มีกำลังซื้อเนี่ยเราอยากมีลูกเนี่ยก็อยากมีลูกที่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในประเทศนั้นเขายังทำไม่ได้เนี่ยเขาก็จะไหลมาหาเรารวมทั้งคนไทยเองตอนนี้รัฐบาลเองก็ถือเป็นวาระแห่งชาติที่จะต้องเพิ่มอัตราการเกิดของประชากรเพราะประชากรที่ aging society เนี่ยทำให้ GDP เราเนี่ยติดลบครับเพราะฉะนั้นเทรนด์มันมาทางนี้แน่นอนครับอีกข้อหนึ่งครับเนื่องจากต้นปีนี้เองเดือนมกราคมกุมภาพันธ์เนี่ยที่เราเพิ่งผ่าน legalized marriage สำหรับ LGBT เป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลกนะครับที่เป็น LGBT legalized เพราะนั้นตรงเนี้ยเรากำลังรอกฎหมายลูกที่จะสามารถทำเด็กหลอดแก้วให้กับ LGBT ได้ผมคิดว่าอันนี้เป็นอันหนึ่งที่จะทำให้ธุรกิจมันบูมแล้วเราก็มีจุดแข็งด้วยที่ประเทศอาจจะยังไม่มีถูกไหมฮะทั้ง3ปัจจัยเนี่ยครับที่มองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่คุณหมอพูดถึง LGBT legalize ใช่ไหมครับsame sex marriage นะครับซึ่งมันต่อยอดได้กว่านี้ถ้าเป็นกฎหมายลูกแต่ในแง่ของการที่เรามีจุดขายอยู่แล้วเรื่อง medical tourism โดยเฉพาะเรื่องมีบุตรเนี่ยการส่งเสริมตรงนี้น่าจะมีส่วนแล้วก็เทรนด์แม้ว่าในประเทศไทยอาจจะอัตราการเกิดลดลงแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองภาพใหญ่อะเราจำเป็นแหละที่ต้องมีภาพกันต้องมีกระตุ้นเพียงแต่ว่าจะทำยังไงให้ถูกจุดหรือว่าในมุมมองคุณหมอทำยังไงให้อุตสาหกรรมนี้มันเติบโตแล้วได้ประโยชน์กับทุกฝ่ายครับทางรัฐบาลเนี่ยน่าจะต้องเข้ามาดูนะครับในเรื่องของอันที่หนึ่งของกฎหมายนะครับบางอย่างกฎหมายบางอย่างเนี่ยก็อาจจะซ้ำซ้อนกฎหมายบางอย่างก็อาจจะไม่ทันสมัยนะครับอันที่สองเนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะต้องช่วยกันโปรโมทนิดนึงนะครับว่าประเทศไทยประเทศที่ปลอดภัยมีการแพทย์ที่ดีนะครับทำโรดโชว์นะครับช่วยกันนะครับดึง
คนไข้เข้ามา ครับ นะครับ ผมว่าก็จะช่วยให้เงินเนี่ยเข้ามาสะพัดในประเทศมากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นการบ้านนะที่ทุกคนมาทำร่วมกันเพื่ออุตสาหกรรมนี้เติบโต ช่วงท้ายแล้วกันนะครับ คุณหมออยู่ในเนี่ยอุตสาหกรรมนี้มานาน แล้วก็เข้าใจว่าเป็นทั้งผู้บริหารด้วย แล้วก็เป็นคุณหมอด้วยเนี่ยอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณหมอทำสิ่งนี้ใช้คำนี้นั้น purpose นะฮะหรือว่าความสุขแล้วกันนะครับในการทำอาชีพนี้คืออะไรครับ ครับที่คุณเคนพูดถูกเลยคือความสุขนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมเองก็เรียกว่าอายุมากขึ้นแล้ว ครับ เราก็ไม่ได้เน้นว่าจะต้องหาเงินเยอะแยะนะครับ ก็ผมคิดว่าความสุขเนี่ยทำให้เราทำงานได้ไม่กี่วันเนี่ยมีคนไข้มาเยี่ยมนะครับ ก็ลูกก็เริ่มโตก็มาจากอังกฤษนะครับก็มาเยี่ยมเราก็รู้สึกดีใจมากนะครับลูกเขาก็2 คนก็เรียนเก่งด้วยแล้วก็เป็นนักกีฬาของโรงเรียนนะครับ เรารู้สึกมีความสุขมาก หรือบางคนเนี่ยอยากมีลูกมากๆนะครับแล้วก็เราก็ทำให้เขาท้องเนี่ยวันนั้นก็เป็นความสุขเราเห็นความสุขของคนอื่นเนี่ยนั่นคือความสุขของเรา